สวัสดีครับ Commerce Tips วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเดือนและปีที่ผลิตของแผงรันเนอร์ในกล่องกันพาของเรากันนะครับผมเชื่อว่ามือใหม่กันพาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจข้อมูลส่วนนี้เท่าไหร่นักเนาะแต่ว่าพอเราต่อไปสักพักนึงเนี่ยผมรับรองว่าเดี๋ยวต้องกลับมาดูแน่เลยว่าตัวของตัวเลขที่อยู่บนแผงรันเนอร์ตรงนี้มันคืออะไรเนาะคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดครับเข้าใจกันว่าตัวปีที่เขียนบนแผงกันพาอย่างเช่นอันนี้ครับนี่ดีกว่านี่ครับตรงนี้ครับปี2012คนมักจะเข้าใจคิดว่าอันเนี้ยคือปีที่แผงรันเนอร์ตัวนี้ทำการผลิตขึ้นมาบางคนก็อาจจะเห็นว่าของตัวเองเนี่ยมีแบบเก่ามากเลยปี2006ปี2004คนเลยคิดว่ามันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้เนาะบางคนเนี่ยถึงกับเข้าใจผิดกับผู้ขายบางท่านเลยส่วนบางคนก็จะเกิดความกังวลว่าแผงเราเนี่ยเก่ามากก็จะไม่กล้าทำอะไรกับตัวแผงรันเนอร์มากนักเพราะกลัวมันจะเสียหายเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะบอกเรื่องของปีที่ผลิตเนี่ยยังบอกเรื่องอะไรอีกบ้างเนาะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนี่ตัวนี้แหละปิ้งมันเป็นชิ้นส่วนของแผงรันเนอร์ RX93 นูกันดั้มเวิร์คคาร์เนาะไทเทเนียมฟินิชของผมเองนี่ตัวนี้ถ้าเราเซิร์ชผ่านตัวของเว็บไซต์ของ Scalemates นะครับก็จะพบว่านี่ใส่เข้าไป RX93 นูกันดั้มเนาะเวิร์คคาร์ไทเทเนียมฟินิชตัวกล่องนี้มันออกมาตอนนี้ครับปี2013เนี่ยครับแล้ว2012คืออะไรถ้าเราย้อนกลับไปในตัวเวอร์ชันปกติของนูกันดั้มเนี่ยครับ MG จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ออกมาเป็นเวอร์ชันก่อนที่จะมีการเปลี่ยนกล่องไม่มีการเปลี่ยนดีคอลไม่มีการเปลี่ยนหรือไม่มีการเพิ่มพาร์ทเสริมเข้ามาเนี่ยมันคือปี2012นี่เองครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขตรงนี้ก็จะพอบอกได้ว่าตัวกันดั้มกันพาของเราในกล่องเนี่ยตัวเวอร์ชันแรกๆเลยที่มันออกมาโดยยังไม่มีการทำอะไรเนี่ยคือปีไหนเนาะแล้วมาดูว่าปี2013เลขที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยครับเขาก็จะแสดงไว้ในส่วนตรงนี้ครับนี่ก็จะเห็นเป็นวงแหวน2วงเนาะแล้วมันอ่านยังไงล่ะวงแหวน2วงเนี่ยผมขอตั้งชื่อวงแหวนนี้ว่าเป็นเดทโค้ดริงแล้วกันเนาะหรือเรียกว่าวงแหวนรหัสเวลาวงแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะบอกถึงตัวของเดือนที่แผงรันเนอร์นี้ผลิตจะพบว่ามีตัวเลข12ตัวด้วยกันก็คือตั้งแต่1ถึง9แล้วก็ XYZ ตัวเลขที่แทนตัวเดือนก็คือ1ก็แทนมกราคม2ก็กุมภาพันธ์ถัดไปจนถึงตัว X เป็นตุลาคมตัว Y เป็นพฤศจิกายนแล้วก็ตัว Z เป็นธันวาคมนี่อันนี้อ่านไม่ยากเนาะสำหรับวงที่2เนี่ยอย่างที่ทราบคือตัวนี้เป็นTitanium Finish ผลิตในปี 2013นี่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวที่เกี่ยวข้องกับ13ก็มีตัวเลขมุมล่างขวาเป็นเลข10แล้วก็ในวงรหัสก็คือเลข3ก็จะอ่านง่ายๆนะครับเป็น13แต่สำหรับปีคศ1900หรือ2000เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกไว้ในตัวบนแผงรันเนอร์เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็น1913อันนี้เราต้องอ้างอิงกลับไปตอนที่ผลิตของกันพลาชุดแรกๆครับว่ากันพลาอันแรกเนี่ยผลิตในปี1980เนาะประมาณนั้นที่ออกมาดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่จะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างเช่น1913เนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดในอีก60ปีข้างหน้าสมมติว่าเป็นปี2080เนี่ยการเข้ารหัสเนี่ยก็อาจจะมีการเข้ารหัสแบบใหม่ที่เหมือนนี้ก็ได้เนาะเพราะกันพารุ่นแรกๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ใช้ตัววงแหวนรหัสเวลาหรอกเขาจะใช้วิธีการปั๊มโดยตรงแต่การอ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการเข้าใจผิดบ้างครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนี่อันที่เข้าใจผิดคืออันนี้ครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยเนาะตัวมุมล่างขวาจะเป็นเลข10เนาะส่วนเข็มตรงวงรหัสก็จะเป็นเลข0อันนี้ลองอ่านกันดูว่าอ่านว่าผลิตปีใดอนุญาตให้หยุดคลิปได้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเฉ
ลยแล้วกันเนาะมันก็คือปี 2020อะครับเพราะตัวแผงตัวนี้มันเป็นของ SDCS เป็น Ground Type ซึ่งกันพาลายนี้จะออกมาในปีแรกก็คือปี 2018 ดังนั้นน่ะถ้าเราเห็น1กับ0แล้วก็0ถ้าอ่านว่า 2010 เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันก่อนปีที่จะออกมาตั้ง8 ปีเนี่ยแล้วจริงวงแหวนวงนี้มันอ่านว่ายังไงวิธีอ่านของวงรหัสเนี่ยถ้าเอาง่ายๆครับก็คือเราเริ่มจากตัวของวงกลมก่อนเลยนะจะเห็นในวงกลมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นตัวเลขคือ10เลขก็คือตั้งแต่1ถึง0 1 2 3 4 5 6 7 9แล้วก็0เป็นตัวของหลักหน่วยส่วนเลขชุดตรงล่างขวาจะเห็นไหมครับ2ตัวเนี่ยก็จะแสดงตัวของหลัก10ของปีถ้าเราเริ่มดูกันเลยว่าเป็นปีที่1เนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขล่างขวาจะเป็น00เนาะแล้วเข็มก็จะชี้ไปที่เลข1มันก็คือ01แล้วเกิดมาเป็นปีที่2ก็คือ02เห็นไหมครับ00ในล่างขวายังเหมือนเดิมแล้วก็เข็มชี้เลข2ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง09แต่ทีนี้เนี่ยอย่างปัญหาที่เจอก็คือพอมันข้ามมาเป็นจากเลข9มาเป็นเลข0เนี่ยจริงๆเนี่ยเลข0ตรงเนี้ยมันก็คือความหมายของปีที่10นั่นแหละครับดังนั้นน่ะปีหลังจากปีที่9เนี่ยพอเป็นปีที่10ก็จะเห็นว่าเลขล่างขวาก็ยังเป็น00เหมือนเดิมแต่เข็มก็ยังชี้ไปที่เลข0ซึ่งหมายถึงปีที่10เนาะเคสนี้ก็คือเป็น2010ถ้าเราวิ่งไล่บีกก็คือพอเป็น2011จะเห็นว่าตัว10ข้างบนเนี่ยไอ้ตรงมุมที่เข็มชี้ตรงเลข0เนี่ยครับมันเหมือนกับว่ามันเลยหลักหน่วยมาแล้วเป็นหลัก10ก็เลยทดมาข้างล่างก็จะเห็นว่าตรงเลขมุมขวาล่างจาก00ก็จะทดไปเป็น10ก็เป็น10ดังนั้น10กับเข็มชี้ที่เลข1ก็จะเป็น11ก็คือปี2011นั่นเองครับเป็นไงครับพอรู้แล้วก็เริ่มไม่ยากแล้วเนาะเราก็สามารถอ่านตัวของวงรหัสแห่งการเวลาได้ง่ายๆเลยแต่ทีนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างอีกอันนึงให้ดูนี่เป็นตัวนี้ครับนี่เป็นของ Sakuto เนาะ Black Thai Star Custom ตัวแผงตรงนี้หลังจากคำว่าบันไดเป็น2007องค์รหัสเวลาเนี่ยจะเห็นว่าเป็น00แล้วก็ชี้มาที่4นะครับมันก็คือ2004ทีนี้ถ้าเรามาเช็คดูในตัวของที่ผมบอกคือเว็บ Scale-Maze นะครับก็จะพบว่าตัว Black Thai Star Custom เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกผลิตออกมาเมื่อปี2012ต่างหากดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแผงที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือไม่ใช่แผงของมันนะครับอย่างว่า Sakuto 2.0 MG เนี่ยมันใช้ได้กับหลายๆเวอร์ชันด้วยกันดังนั้นน่ะสรุปว่าในกล่องนี้ผลิตมาปี2012แต่แผงเป็นของตัว Saku ปี2007เนาะซึ่งไอ้ Saku ปี2007เนี่ยเขาก็ไปเอาแผงของปี2004มาใช้อีกค่อนข้างจะเหมือนกับซับซ้อนไปเป็นสเต็ปไปเรื่อยๆเนาะไม่ธรรมดาเลยแผงนี้ก็เกือบ20 ปีละไม่แปลกเลยว่าดีแคลจะออกมาเป็นแบบเหลืองๆเนาะดีแคลน้ำแบบมันติดไม่ค่อยได้ครับ ก็จะพบว่าเนี่ยครับเดทโค้ดริงเนี่ยมันไม่ได้บอกแค่ตัวของเดือนแล้วก็ปีที่ผลิตเท่านั้นนะครับมันยังบ่งบอกถึงการตลาดของบันไดด้วยครับว่าเป็นเช่นไรเนาะยังไงเนี่ยสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมสามารถชมคลิปอื่นๆของคุมสึ Tips ได้ตามเพลย์ลิสต์ที่ขึ้นหน้าจอตรงซ้ายมือของท่านได้ตอนนี้ครับแล้วยังไงก็รบกวนกด subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell all ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำ Tips ต่อไปวันนี้คุมสึ Tips หมดเวลาแล้วสวัสดีครับผม